อีกส่วนงานหนึ่งก็ควรพูดถึงไว้คือแผนกธรรมวิจัยที่เป็นอันหมดชื่อไปกลายเป็นสำนักธรรมวิจัยหน่วยงานสำคัญนี้เป็นที่รู้จักกว้างไกลได้ทำประโยชน์แก่มหาจุฬาและประชาชาวพุทธบริษัทมากมายไม่เฉพาะกิจการของตนเองในการเผยแผ่สั่งสอนแต่มหาจุฬาและองค์กรภายนอกก็ได้อาศัยเป็นที่จัดกิจกรรมกุศลต่างๆบ่อยๆทั้งงานพิธีและการประชุมน้อยใหญ่ก็ยกตัวอย่างจากบันทึกลายมือของผู้เล่ามาดูกันสักครั้งวันพฤหัสบดีขึ้น5 ค่ำเดือน 9วันพฤหัสบดีที่10 สิงหาคม 2510เรื่องสำนักงานเลขาธิการชี้แจงรักษาการคณบดีเรื่องธรรมวิจัยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยได้ขอยืมหอประชุมธรรมวิจัยไว้แสดงปาฐกถาโดยเจ้าชายเยอรมัน 17-18.30 น. 16.30 น. เลขาธิการมจร.ผู้ช่วยและรักษาการคณบดีคณะมนุษย์พร้อมกันในห้องสมาธิตึกเรียนมีหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยดิษฐกุลนายสัญญาธรรมศักดิ์นายเอี่ยมสังควาสีนายสิริพุทธสุขมาคอยต้อนรับเจ้าชายเยอรมันกับผู้ติดตาม1 ท่านมาถึงและเลี้ยงอาหารว่างที่ห้องสมาธิ 17.00 น. แสดงปาฐกถาโดยนายสิริแปลผู้ฟังคับข้างเต็มและข้างนอกมีฟังจำนวนพอสมควรบกพร่องไม่ได้จัดน้ำดื่มให้องค์ปาฐกบนเวทีการผ่านมาถึงคราวนี้แผนกธรรมวิจัยได้ซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารของตนคือตึกพรวิทยาประสูติเดิมโดยเสริมซ้อนขึ้นเป็นอาคาร2 ชั้นเสร็จใหม่ๆให้สำนักธรรมวิจัยที่เกิดขึ้นใหม่ได้จัดงานฉลองจึงขอเล่าประกอบไว้ด้วยดังนี้วันศุกร์แรม8 ค่ำเดือน 10วันศุกร์ที่3 ตุลาคม 2512เรื่องวันหยุดวันพระเรื่องสำนักธรรมวิจัยมีงานฉลองตึกที่ซ่อมและซ้อนเป็น2 ชั้นตามกำหนดวงเล็บยังไม่เสร็จเรียบร้อยทีเดียวมีงานละเอียดต้องทำต่อบ้าง 10.30 น.เจริญพระพุทธมนต์บนชั้น2วงเล็บเกือบทั้งหมดเป็นพระเถระวัดมหาธาตุเริ่มใช้อาคารชั้นล่างสวดมนต์เป็นต้นอย่างวันพระธรรมดาก่อนซ่อมตั้งแต่เช้าแล้วพระสงฆ์อื่นอีก40 รูปรวม49 รูปฉันเพล 12.30 น.ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์มาแจกอนุโมทนาบัตรแก่ผู้บริจาคซ่อมตึกและนิธิบัตรแก่ผู้ยังไม่ได้รับ14 น.เศษพระเทพคุณาภรณ์กับพระครูประกาศสมาธิคุณเทศคู่เรื่องมัคคะมานพในงานนี้มีการพิมพ์หนังสือมูลนิธิ1 เล่มสำนักงานเลขาธิการเรื่องสำนักงานเลขาธิการก็บอกว่าพุทธจักรฉบับมิยอเสร็จแล้วก็ตรวจปรูฟพุทธจักรกค5 ยกเมื่อจัดการงานการศึกษาภายในให้ลงตัวเข้าที่ทั้งด้านวิชาการที่เป็นเนื้อตัวให้เข้มให้เต็มและด้านกิจการให้สมสันฐานราบรื่นกลมกลืนคล่องตัวพอสมควรนอกจากจะเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะพบกับภายนอกไม่ว่าจะรับเรื่องที่เข้ามาหรือจะก้าวออกไปพบผ่านร่วมสร้างร่วมสรรค์ร่วมสัมพันธ์กันต่อไปแล้วก็พอดีได้จังหวะว่าในเวลาแต่นี้ต่อไปงานที่สัมพันธ์ร่วมมือร่วมทำกับข้างนอกทยอยมีทยอยมาบอกแล้วว่างานออกไปร่วมทำกับหน่วยงานและองค์กรข้างนอกโดยทั่วไปเป็นไปตามคำอาราธนาและการอุปถัมภ์ที่จะทำให้ล่วงผ่านเสร็จไปเป็นคราวๆนั่นจึงยังเป็นงานย่อมๆย่อยๆแต่มีงานร่วมคิดร่วมทำที่สำคัญเริ่มขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยเป็นงานออกมาร่วมทำกันเป็นงานออกมาร่วมกันทำของมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้ง2 แห่งเพื่อประโยชน์ร่วมกัน
ในการทำให้สถานภาพของตนตามที่เรียกขานบอกกล่าวอยู่นี้ได้ความยอมรับว่าเป็นการชอบด้วยนิติธรรมพร้อมกับการเดินหน้าในปี 2509 วงสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันของสองมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็เริ่มต้นและขยายตัวเริ่มด้วยมีงาน2 โครงการเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกันคือโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นจัดอบรมที่มจร.และโครงการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศจัดอบรมที่วัดบวรนิเวศวิหารอันนั้นก็มมร.งานของโครงการทั้งสองนี้เป็นเรื่องใหญ่และยาวทั้งโยงไปเสริมบ้างสานบ้างกับงานอื่นซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองนั้นรวมทั้งการเดินหน้าไปในการให้รัฐตรากฎหมายรับรองมหาวิทยาลัยสงฆ์เรื่องราวที่ยาวและมากมายจึงจะเอาไว้ไปเล่ารวมกับเรื่องอื่นๆในตอนที่ว่าด้วยการให้มีกฎหมายรองรับรองมหาวิทยาลัยสงฆ์ส่วนในที่นี้จะเล่าถึงเรื่องราวตรงจุดเริ่มพอให้เห็นเขาเท่านั้นขอเล่าเรื่องที่จุดเริ่มของงาน2 โครงการนี้จากบันทึกที่เขียนไว้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อห่างกันวันเดียวดังนี้ 1. โครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นวันศุกร์แรม1 ค่ำเดือน 10วันศุกร์ที่30 กันยายน 2509ผู้ให้โอวาทหอสมุดกลางสำนักงานเลขาธิการได้รับโทรเลขจากนิธิเพื่อการศึกษาทางสังคมและเศรษฐกิจระหว่างชาติผ่านคุณสุรักษ์ศิวรักษ์อนุมัติเงิน $6,000 ในโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อการพัฒนาชนบทแล้วก็คิดพิจารณาเรื่องการวางระเบียบวัดผลใหม่วงเล็บโครงการนี้เปิดการอบรมครั้งแรกเมื่อ 26 ธันวาคม 2509 2. โครงการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศวันเสาร์แรม2 ค่ำเดือน 10วันเสาร์ที่1 ตุลาคม 2509ก็ถัดจากโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมพัฒนาท้องถิ่นมาวันเดียวค่ะเรื่องผู้ให้โอวาทแผนกบาลีอุดมศึกษาเรื่องการช่วยเหลืออุทกภัยนิสิตเรื่องนอกสถานที่เลขาธิการผู้ช่วยเลขาธิการรักษาการคณบดีคณะพุทธครุเข้าร่วมพิธีฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศณวัดบวรนิเวศวงเล็บพระอุโบสถ 15.30 ถึง 16 น.เศษแล้วชมสถานที่ฝึกอบรมเรื่องสำนักงานเลขาธิการผู้ช่วยเทียบระเบียบการวัดผลขอพูดถึงงาน2 อย่างนี้พอสรุปให้เห็นรูปร่างแล้วจะข้ามไปก่อน 1. โครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นแบ่งผู้เข้ารับการอบรมเป็น2 ประเภทก.ได้แก่พระภิกษุที่จังหวัดต่างๆส่งมารุ่นที่1พศ 2509มี34 รูปจาก19 จังหวัดประเภทขอได้แก่พระภิกษุที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์รุ่นที่1พศ 2509มี41 รูปวงเล็บมจร23 รูปมมร18 รูปวงเล็บอาจารย์สุรักษ์เอาจริงเอาจังกับโครงการนี้หาทุนมาช่วยเต็มที่จึงปรากฏชื่อแต่ต้นข้างบน 2. โครงการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศรับพระที่2 มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งละ10 รูปและกรรมการฝ่ายสงฆ์องค์ละ1รวม6 รูปส่งเข้ารับการอบรมโดย2 มหาวิทยาลัยสงฆ์ร่วมกันดูแลจัดหลักสูตรและส่งอาจารย์ไปร่วมกันสอนรุ่นที่1พศ 2509 26 รูปมจร10มมรและกรรมการ16 รูปวงเล็บปิดรุ่น15 มิย11สอบได้วงเล็บปิดรุ่น15 มิย11สอบได้วงเล็บเกณฑ์ตัดสิน 75% ก็สอบได้6 รูปเมื่อมาถึงยุคของงานร่วมกับข้างนอกแล้วงานข้างในกับงานข้างนอกก็ค่อนข้างประสานกลมกลืนกันจนกลายเป็นว่าต่อจากนี้ท่านเจ้าคุณเลขาธิการออกไปไหนผู้เล่าต้องไปด้วยจึงเหมือนขึ้นยุคใหม่
ก้าวออกไปพบพามาร่วมด้วยไปช่วยกันในปี 2509 นี้ก็พอดีมีกำลังเพิ่มขึ้นเพราะครบเวลา2 ปีที่คณะพระอาจารย์ผู้เจ้าหน้าที่ผู้ไปศึกษาต่อที่ BHU จะจบปริญญาโทและเดินทางกลับมาแต่ท่านทยอยเดินทางมาเพราะจบไม่พร้อมกันย้อนหลังไปเมื่อ 27 มิถุนายน 2507 ชาวมหาจุฬาพากันไปส่งพระอาจารย์5 รูปออกเดินทางจากดอนเมืองถึงบัดนี้เกือบ2 ปีเต็มและบัดนี้ณวันที่ 23 มิถุนายน 2509 ชาวมหาจุฬาก็จะไปรับพระอาจารย์ที่กำลังเดินทางกลับมาแต่ท่านกลับมาวันนั้นเพียง2 รูปคือพระมหาอดิศักดิ์อธิฉันโทและพระมหาจำลองภูริปัญโยอย่างไรก็ตามขอโอกาสว่าถึงตอนนี้ใกล้เวลาอันตายตัวที่จะต้องพิมพ์หนังสือเล่าเรื่องเล่มนี้ให้เสร็จเมื่อเรื่องก็เบียดเข้ามาเวลาก็กระชั้นเข้าไปจึงต้องเปลี่ยนวิธีเล่าใหม่แทนที่จะเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องเอาแค่พอรู้ให้ได้ดูเป็นเขาเมื่อได้รับแจ้งวันเดินทางของพระอาจารย์ทั้ง2 ท่านแล้วที่มหาจุฬาก็เตรียมการรับทั้งรับกลับเมืองไทยที่ดอนเมืองและรับเข้าร่วมงานที่มหาจุฬาด้วยดังนั้นเวลา3 วันคือ 20-22 มิยอ 2509 จึงเป็นวันเตรียมการรับเริ่มด้วยในวันที่ 20 มิยอหลัง 6 โมงเย็นก็มาประชุมกันมีการพิจารณาทั้งเรื่องจะรับท่านผู้จบกลับมาและจะส่งผู้รับทุนรุ่นใหม่ไปศึกษาต่อในตอนพิจารณารับท่านผู้กลับมาได้เขียนไว้ว่าเรื่องการรับเจ้าหน้าที่2 รูปที่กลับจากอินเดียการรับแต่ละแผนกจัดรถแผนกละคันผู้กำกับและผู้ช่วยเป็นต้นไปและรับนักเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ไปบ้างถ้ามีนิสิตนักเรียนให้ประธานนิสิตเป็นต้นไปแทนที่ทำงานให้อยู่ร่วมกับผู้ช่วยเลขาธิการวันที่ 21-22 มิยอก็จัดห้องเตรียมที่ทำงานสำหรับพระอาจารย์ทั้ง2 ท่านในห้องที่ผู้เล่าได้ทำงานอยู่โดยขอให้พระครูประหลัดกิติวัตรศรีมิตรธรรมโมประเรียนธรรม9พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่น8คือรุ่นเดียวกับผู้เล่าซึ่งเป็นเลขานุการคณบดีคณะครุศาสตร์ให้ท่านย้ายไปอยู่ห้องอธิการบดีคือห้องเดียวกับท่านเจ้าคุณเลขาธิการก็เป็นอันว่าพร้อมแล้ววงเล็บท่านพระครูประหลัดกิติวัตรนั้นใจดีนักท่านชอบเขียนคำประพันธ์100 กลองโดยใช้นามว่าศรีมิตรท่านเป็นปรริญญา9 องค์แรกของจังหวัดแพร่ว่าโดยวัยท่านมีอายุเท่ากับท่านเจ้าคุณเลขาธิการท่านสูงอายุที่สุดในรุ่น8และสนิทที่สุดกับผู้เล่าที่เป็นเด็กที่สุดของรุ่นแต่ที่จริงการเตรียมรับไม่ใช่เพียงเท่านี้ก่อนนั้นได้มีการเตรียมรับที่ลึกกว่านั้นให้เสร็จหรือพร้อมไว้ก่อนแล้วคือตั้งแต่เมื่อจะสิ้นปีการศึกษาก่อนได้ประชุมตกลงเรื่องงานส่วนรวมของมหาจุฬาที่จะได้รับการมาของพระอาจารย์ผู้จบจากอินเดียไว้แล้วตั้งแต่ขึ้นเดือนมีนาคมคือเกือบ4 เดือนก่อนท่านจะกลับมาเรื่องมีว่าเมื่อ1 มีนา 2509 มีการประชุมผู้กำกับแผนกและผู้ช่วยทั้งหมดซึ่งได้พิจารณาเรื่องต่างๆหลายอย่างเสร็จแล้วเมื่อถึงวาระจะพิจารณาเรื่องการกลับมาของพระอาจารย์ดังว่านั้นก็ให้ผู้ช่วยเลขาธิการคือผู้เล่านี้ออกไปนอกที่ประชุมเพื่อว่าที่ประชุมจะได้พูดทุกอย่างได้สบายใจเต็มที่เช่นว่าจะเปลี่ยนตัวจะย้ายตำแหน่งหน้าที่ของผู้เล่าในคราวนี้หรือไม่จบแล้วจึงรับทราบมติที่ประชุมภายหลังซึ่งผลออกว่าเรื่องที่พิจารณาและลงมติคือเมื่อเจ้าหน้าที่ที่ไปศึกษาในอินเดียกลับมา2 รูปให้เป็นผู้รักษาการคณบดีทั้ง2 รูปเลขาธิการและผู้ช่วยให้คงเดิมให้พระครูประหลัดกิติวัตรไปรักษาการหัวหน้าวงเล็บผู้กำกับแผนกอบรมครูให้พระมหาวิสุทธิ์ปุญญสโรไปอยู่แผนกธรรมวิจัยและให้สั่งให้เป็นรักษาการระหว่างที่เลขาธิการไม่อยู่ด้วยครั้นแล้ววันที่ท่านกลับก็มาถึงดังที่บันทึกว่าวันพฤหัสบดีที่6
วันพฤหัสบดีขึ้น6 ค่ำเดือน 8วันพฤหัสบดีที่23มิถุนายนพศ2509เรื่องผู้ให้โอวาทแผนกบาลีอุดมศึกษาเรื่องสำนักเลขาธิการเซ็นข้อตกลงเรื่องการส่งนิสิตระหว่าง 14.20 ถึง 15 น.เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเลขาธิการผู้ช่วยผู้กำกับและรองผู้กำกับแผนกต่างๆและประธานนิสิตกับกรรมการบางรูปวงเล็บแทนนิสิตนักเรียนทยอยออกไปเดินทางไปรับเจ้าหน้าที่คือ 1. พระมหาอดิศักดิ์อธิฉันโท 2. พระมหาจำลองภูริปัญโยณสนามบินดอนเมืองกำหนดเวลาถึง 15.45 น.แต่มาถึงจริงประมาณ 16.45 น.ก็ดีเลย์ไปชั่วโมงแล้วรถเลขาธิการรับพระมหาอดิศักดิ์ไปส่งที่วัดส่วนพระมหาจำลองทางวัดอนงคารามไปรับ 19.30 น.เลขาธิการและพระมหาบุญมีปัญญาวชิโรกับวยาวัจกร1 คนออกเดินทางจากหัวลำโพงไปตรวจเยี่ยมนิสิตจังหวัดอุบลนครพนมและอาจเยี่ยมสุรินทร์และบุรีรัมย์ด้วยกำหนดกลับ1 กรกฎาคม 109งานอื่นเกี่ยวกับกรรมการนิสิตเป็นต้นส่งจดหมายถึงอาจารย์พรรัตนสุวรรณส่งข้อตกลงกับมูลนิธิเป็นต้นพึงสังเกตว่าในวันเดียวนี้ท่านเจ้าคุณเลขาธิการทั้งไปรับท่านที่บินกลับจากอินเดียไปส่งที่วัดชัยชนะสงครามแล้วก็ต้องเดินทางเองด้วยโดยรีบไปหัวลำโพงเพื่อขึ้นรถไฟไปเยี่ยมพระมหาจุฬาต่างจังหวัดวงเล็บเรื่องเดินทางไปเยี่ยมพระต่างจังหวัดอย่างนี้จะเห็นว่าค่อนข้างบ่อยเป็นอันว่าได้รับท่านกลับมาแล้วและเวลานั้นมหาจุฬาได้ขึ้นปีการศึกษาใหม่โดยเปิดเรียนไปแล้วตั้งแต่6 มิถุนายน 2509คือจัดรายวิชาอาจารย์ตลอดจนตารางสอนเสร็จแล้วแจกแล้วใช้ปฏิบัติแล้วรวมทั้งสำหรับท่านที่กลับมาด้วยดังนั้นในวันรุ่งขึ้นจากที่ท่านมาถึงคือ24 มิถุนายน 2509ในรายการให้โอวาทประจำวันหน้าสำนักงานกลางหรือห้องสมุดก่อนเข้าห้องเรียนผู้เล่าก็นิมนต์พระอาจารย์ทั้ง2 ท่านพูดปราศรัยกับนักเรียนนิสิตจากนั้นงานเริ่มแรกของท่านก็คือการสอนครั้นแล้วณ13 กรกฎาคม 2509ผู้เล่าก็ต้องนำประกาศลงวันที่11 กรกฎาคม 2509ไปถวายองค์สภานายกลงนามแต่งตั้ง 1. พระมหาอดิศักดิ์อธิฉันโทเป็นผู้รักษาการแทนคณบดีคณะพุทธศาสตร์ 2. พระมหาจำลองภูริปัญโยเป็นผู้รักษาการแทนคณบดีคณะครุศาสตร์ทีนี้ดังเล่าแล้วที่สำนักงานเลขาธิการใน2 ปีที่ผ่านมาซึ่งการงานไม่รอเวลาก็ได้จัดระบบวิชาการและกิจการให้ลงตัวเข้าที่เป็นแบบแผนให้เป็นฐานอันพร้อมเพื่อการที่จะก้าวต่อไปเวลานั้นเป็นระยะเวลาเตรียมต้นฉบับแถลงหลักสูตรและกิจการที่จะเข้าลงพิมพ์แล้วก็วางบุคคลและตำแหน่งงานเข้าตามระบบงานที่จัดปรับให้ลงตัวพอเรียกได้ว่าเข้าที่ก็พอดีได้จังหวะอย่างที่ว่าแล้วคือถึงยุคที่งานข้างนอกเข้ามาให้ร่วมและออกไปทำงานข้างนอกที่ต้องช่วยกันทำโดยเฉพาะงาน2 โครงการอบรมพระที่พูดถึงแล้วเมื่อพระอาจารย์ทั้ง2 ท่านกลับมาก็พอดีใกล้จะเริ่มเปิดการอบรมของ2 โครงการนั้นพอตั้งตัวได้แล้วพระมหาอดิศักดิ์อธิฉันโทรักษาการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นและพระมหาจำลองภูริปัญโยรักษาการคณบดีคณะครุศาสตร์ก็ดูแลโครงการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศในโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นนั้นท่านรักษาการคณบดีคณะพุทธศาสตร์มีงานหนักไม่น้อยพบในบันทึกว่านอกจากการจัดอบรมแล้วท่านต้องเดินทางออกต่างจังหวัดไปชนบทไม่น้อยเลยส่วนโครงการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศเป็นเรื่องหนักไปทางวิชาการมีงานรอข้างหน้าอีกยาวรวมทั้งการร่วมในการดำเนินงานสู่การรับรองมหาวิทยาลัยสงฆ์เช่น
การประชุมเรื่องรับรองมหาวิทยาลัยสงฆ์13 มีนาคม 2512 อย่างไรก็ตามยังรอท่านที่ไปเป็นทางการโดยได้รับทุนด้วย อีกท่านหนึ่งซึ่งยังไม่กลับมาคือพระมหาศรีลาสิริวัฒน์วีระเศรษโธ และในที่สุดท่านก็จบการศึกษากลับมาถึงในปีต่อมาคือพ.ศ. 2510 และผู้เล่าก็ไปรับท่านที่ดอนเมืองในวันที่ 2 มิถุนายน จากนั้นท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการแทนคณบดีคณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์เมื่อมีรักษาการคณบดีครบทั้ง3คณะแล้วก็มีการประชุมแบ่งงานกันในด้านวิชาการเพื่อให้ท่านคุ้นชินกับระบบที่จะได้ช่วยกันทำช่วยกันพัฒนาต่อไปดังที่เขียนเล่าไว้ในบันทึกว่าวันอังคารขึ้น2 ค่ำเดือน10วันอังคารที่5 กันยายน 2510เรื่องสำนักงานเลขาธิการงานทั่วไปปกติเรื่องการแบ่งงานคณบดีตามที่ได้เสนอความเห็นไว้แก่คณบดีให้ตกลงกันเองในเรื่องแบ่งงานตามรายการที่ผู้ช่วยเลขาธิการแยกให้เป็นหัวข้อไว้ให้โดยละเอียดนั้นวันนี้ทางคณบดีได้นัดประชุมกันเองเวลา 19 น.และได้ขอให้ผู้ช่วยเลขาธิการร่วมด้วยผู้ช่วยได้ชี้แจงงานแต่ละอย่างตามหัวข้อเหล่านั้นตามลำดับจากนั้นให้ตกลงกันเองว่าท่านใดจะรับงานใดวงเล็บผู้เข้าร่วมมีคณบดี3 คณะเลขานุการคณะพุทธศาสตร์และผู้ช่วยผู้กำกับแผนกอบรมครูผลจากการตกลงกันเองนั้นปรากฏว่าไปตรงกับที่ผู้ช่วยเลขาธิการเคยจัดและดำริไว้ทุกประการกล่าวโดยย่อพระมหาจำลองรับด้านวัดผลพระมหาศรีลารับด้านจัดดำเนินการสอบพระมหาดิศักดิ์ได้ประสานงานอบรมครูร่วมในเรื่องดำเนินการสอบและงานติดต่ออาจารย์ทางคณะเลขานุการคณบดีวงเล็บในบันทึกลายมือนี้และโดยทั่วไปแม้ว่าทั้ง3 ท่านยังเป็นรักษาการคณบดีแต่ผู้เล่าก็ใช้คำเรียกท่านว่าคณบดีเป็นอันรู้กันถือเป็นอันรู้กันเป็นการถวายความสำคัญและมองว่าขณะนั้นเป็นขั้นตอนรอที่จะได้เป็นคณบดีนั่นเองเลขานุการคณะพุทธศาสตร์คือพระมหาวิสุทธิ์ปุญญสโลและผู้ช่วยผู้กำกับแผนกอบรมครูคือพระมหาบุญลือเขมศิริระหว่างที่รักษาการคณบดีทั้ง3 ท่านยังอยู่พร้อมกันในพ.ศ. 2511 นั้นเริ่มแต่ 11 กุมภาทางมหาจุฬาไปร่วมประชุมที่ตำหนักสมเด็จวัดบวรนิเวศวิหารพิจารณาการจัดตั้งโครงการบัณฑิตวิทยาลัยพระพุทธศาสนาที่จะนำเสนอให้มหาเถรสมาคมรับรองโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชครั้งยังทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพลทรงเป็นประธานการพิจารณาเรื่องนี้ดำเนินมาที่สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศอีกยาวนานในระยะเวลาเริ่มแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2511 รักษาการคณบดีทั้ง3 ท่านก็ได้รับภาระในการที่จะจัดทำหลักสูตรปริญญาโทเตรียมไว้ต่อมาในช่วงขึ้นปีใหม่ 2512 รักษาการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ได้ลาสิกขาพอดีว่าในช่วงเวลานั้นพระมหาสิงห์ธนนราสโภประเรียนธรรม7พุทธศาสตร์บัณฑิตวัดพระเชตุพนซึ่งได้ไปศึกษาต่อในประเทศอินเดียที่มหาวิทยาลัยวิศวภารตีสันตินิเกตันจบปริญญาโทแล้วอยู่ในขั้นตอนของการทำปริญญาเอกใกล้จบได้เดินทางกลับมาเมืองไทยทางมหาจุฬาก็รับท่านเข้าสอนดังตัดจากบันทึกณ 9 มกราคม 2512 ว่าบันทึกถึงคณบดีเรื่องรักษาการคบ.รักษาการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ลาสิกขาขอทราบการตกลงในหน้าที่รับผิดชอบงานส่วนนั้นเพื่อการติดต่อในงานต่อไปนำพระมหาสิงห์ธนนราสโภเข้าแนะนำสอนชั้นพุทธศาสตร์ปีที่1วงเล็บให้สอนเป็นการช่วยงานกันไปก่อนที่จะสิ้นปีการศึกษาและได้จัดเรียบร้อยเมื่อขึ้นปีการศึกษาใหม่ค
คราวนั้น15 มกราคม 2512ขณะที่รักษาการคณบดีสองท่านที่ยังอยู่ตกลงแบ่งงานกันใหม่ท่านเจ้าคุณเลขาธิการก็มอบเรื่องโครงการวิจัยให้พระมหาสิงห์ธนไปคิดโดยหารือกับผู้เล่าครั้นแล้วเมื่อจะจบปีการศึกษานั้นก่อนขึ้นปีการศึกษาใหม่หน้า5 มีนาคม 2512มีบันทึกว่าเลขาธิการกับผู้ช่วยไปหาสมเด็จเรื่องอาราธนาเปิดการสัมมนาพุทธศาสนาวันอาทิตย์เรื่องการรับสาขาวัดพระบาทมิ่งเมืองสมเด็จให้ทำหนังสือถึงกระทรวงศึกษาธิการวงเล็บเรื่องขอพระมหาสิงห์ธนมาช่วยงานมจร.จากสมเด็จและเจ้าคุณธรรมเสนานีครั้นแล้วนะ28 เมษายน 2512ผู้เล่าก็ได้ปรึกษาท่านเจ้าคุณเลขาธิการตกลงมอบงานโครงการอบรมพระภิกษุเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่อดีตรักษาการคณบดีคณะพุทธศาสตร์ได้พ้นความรับผิดชอบแล้วนั้นพร้อมทั้งงานธรรมทูตและงานพระธรรมจาริกแก่พระมหาสิงห์ธนนราสโภปีการศึกษาใหม่แห่งพ.ศ. 2512เริ่มในวันที่9 มิถุนายนครั้นแล้วในวันที่16 มิถุนายน 2512ท่านอาจารย์รักษาการคณบดีคณะครุศาสตร์ก็ได้ลาสิกขาครั้นแล้วในวันที่3 มกราคม 2513ก็ได้ประกาศตั้งพระมหาสิงห์ธนนราสโภเป็นหัวหน้ากองงานโครงการพิเศษในเวลาใกล้กันนั้นนะ18 มีนาคม 2513ท่านรักษาการคณบดีคณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์ก็ได้ลาสิกขาเป็นอันบัดนี้ไม่มีรักษาการคณบดีท่านใดคงอยู่ในตำแหน่งส่วนพระมหาสิงห์ธนนราสโภในระยะนี้ท่านมีภาระเกี่ยวกับงานวิทยานิพนธ์ที่จะให้ปริญญาเอกสำเร็จเสร็จสิ้นท่านต้องเดินทางไปมาระหว่างอินเดียไทยในขณะเดียวกันทางมหาจุฬาก็สนับสนุนท่านในการพิมพ์วิทยานิพนธ์เป็นเล่มหนังสือเพื่อเผยแพร่แล้วในที่สุดพระมหาสิงห์ธนนราสโภก็จบภาระที่กล่าวนั้นแล้วท่านได้เดินทางไปรับปริญญาบัตรขั้นด็อกเตอเรตเป็น PhD กลับมาเมื่อ13 กุมภาพันธ์ 2514แล้วคราวนี้ก็สามารถมาทำงานประจำที่มหาจุฬาวงเล็บท่านมานั่งทำงานในห้องเดียวกับผู้เล่าและอาจารย์สมบูรณ์ส่วนท่านอื่นออกไปหมดแล้วครั้นใกล้จะสิ้นปี 2514นั้นในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ 5 ธันวาคมท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระปิฎกโกศลพร้อมกับที่ท่านเจ้าคุณเลขาธิการได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระธรรมคุณาภรณ์หลังจากนั้น2 เดือนเศษณวันที่27 กุมภาพันธ์ 2515ผู้เล่าก็ทำหน้าที่เก่าในการนำหนังสือไปถวายองค์สภานายกเพื่อลงนามแจ้งแก่เลขาธิการสภาการศึกษาของคณะสงฆ์ให้นำความกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชเพื่อทรงแต่งตั้งพระปิฎกโกศลเป็นรองเลขาธิการอีกรูปหนึ่งวงเล็บพูดกันง่ายๆว่ารองเลขาธิการรูปที่2วงเล็บถึงเวลานั้นได้เกิดมีสภาการศึกษาของคณะสงฆ์ขึ้นแล้วจึงมีข้อกำหนดขึ้นใหม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญของมหาวิทยาลัยเรื่องสภาการศึกษาของคณะสงฆ์เป็นต้นนี้ถ้ามีเวลาจะเล่าข้างหน้ามีความเป็นไปสืบเนื่องจากนี้ว่าในปีพ.ศ. 2515นั้นเองณวันที่21 กรกฎาคมเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ปุณณสิริมหาเถระวัดพระเชตุพนได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชและในมงคลวาระนั้นท่านเจ้าคุณพระปิฎกโกศลก็ได้เป็นพระทักษิณคณาธิกรพระประหลัดขวาของสมเด็จพระสังฆราชอย่างไรก็ตามเมื่อได้เป็นพระประหลัดขวาของสมเด็จพระสังฆราชแล้วท่านคงมีภารกิจที่วัดพระเชตุพนมากจึงกลายเป็นว่าท่านค่อนข้างเงียบไปจากมหาจุฬาพบเรื่องราวเกี่ยวกับท่านในบันทึกน้อยนักแม้มีบ้างก็มักเป็นเรื่องข้างนอกหรือเพียงในพิธีเช่นณ19 กุมภาพันธ์ 2516ผู้เล่าไปส่งท่านเจ้าคุณเลขาธิการและท่านเจ้าคุณทักษิณคณาธิกรออกเดินทางไปประเทศเกาหลี
หลังจากเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชปุณณสิริมหาเถระสิ้นพระชนม์เมื่อใกล้สิ้นปี 2516 แล้ว ต่อมาท่านได้ลาสิกขาเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2518 อันนี้คืออยู่ในวงเล็บว่าจะเล่าอย่างรวบรัดแต่มีทีท่าว่าจะยืดยาวอีกแม้จะมีเรื่องราวอีกมากมายก็ควรจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแต่ก่อนจะปิดตอนลงไปคิดว่าเรื่องที่เล่าในตอนนี้มีความสำคัญมารวมลงที่พ.ศ. 2512 หนุนตั้งสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาทีนี้ในปี 2512 นั้นมีเหตุการณ์พิเศษที่ไม่พึงข้ามไปคือการตั้งสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งปัจจุบันก็คือสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงขอบอกสั้นๆด้วยบันทึกที่เขียนไว้ดังนี้วันพุธแรม 14 ค่ำเดือน 6 วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2512 เรื่องสำนักงานเลขาธิการเรื่องศิษย์เก่าเรื่องสำนักงานเลขาธิการก็มีเรื่องอื่นแล้วก็มีเรื่องศิษย์เก่าโน้ตไว้ว่ามีการประชุมศิษย์เก่าเตรียมการปรึกษาการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่ามจร17 น.เลขาธิการจุดธูปเทียนบูชาแล้วกล่าวสัมโมนียกถาณแผนกธรรมวิจัยคุณจำนงทองประเสริฐได้รับเชิญเป็นประธานดำเนินการประชุมได้พิจารณาเรื่องต่างๆตามวาระจนจบประมาณ 19.45 น.มีผู้เข้าประชุมประมาณ 47 คนเป็นศิษย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ 4 คนวงเล็บหญิงพระเจ้าหน้าที่เข้าไปให้เกียรติคือเลขาธิการรักษาการคณบดีครุศาสตร์มนุษยศาสตร์และผู้กำกับกองบาลีเตรียมหลังการประชุมปรึกษานั้นประมาณ2 เดือนก็มีการประชุมเพื่อเลือกตั้งนายกสมาคมดังความที่เขียนบันทึกไว้ว่าวันอาทิตย์แรม 15 ค่ำเดือน 8 วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2512 โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มีการศึกษาตามปกติศิษย์เก่าตอนบ่าย 14 น.มีการประชุมที่มุกกลางชั้น 2 เลือกตั้งนายกได้แก่นายจำนงทองประเสริฐและกรรมการ 14 ท่านมีผู้มาประชุม 50 ท่านเรื่องสำนักงานเลขาธิการก็ทับต้นฉบับพุทธจักรต่อตามนี้จะเห็นทั้งการที่ท่านเจ้าคุณเลขาธิการได้สนับสนุนการตั้งสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาและการที่ท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐเป็นผู้ริเริ่มในการจัดตั้งและเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านแรกอีกทั้งดำรงในความเป็นหลักที่มั่นคงยั่งยืนของสมาคมสืบมาจนปัจจุบันสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาคงจะได้เป็นช่องทางสำคัญของมหาจุฬาในการสื่อสารถึงกันกับวงงานกิจการข้างนอกรอบตัวทั่วไปและเผยพุทธศาสตร์ให้แผ่ขยายกระจายประโยชน์สุขกว้างออกไปในโลก